สวัสดีครับพวกผมเป็นเกมเมอร์ครับวันนี้เราจะมาอัดคลิปพายุงวงช้างจากน้ำเขียวเริ่มได้ครับมาจัดไปเห็นปะวะไอ้เด็กผู้ชายหัวมึงเขาเห็นเป็นโอ้อีกสักรอบครับอีกสักรอบเอาที่ขอยัดเขาหันไหนครับอีกรอบเห็นจังโอเคเฮ้ยพี่เขาเรียนหรือไม่เรียนหรือเปล่าฮะอีกสัก3 รอบโอเคนอนหน่อยเร็วอีกสัก2 นาทีอีกสัก1 นาทีเร็วคนมาช่วยผมทำนะครับอีกรอบนึงเห็นนะครับโอเคครับเห็นพายุงวงช้างเยอะครับตอนนี้มาชื้นมากโอเคครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม